ล็อกอินรับควิกแชทเสียงอีสานแกไม่รอดแน่คนอีสานโดยควิกแชทนี้แค่ล็อกอินเข้าเกมในวันที่ 19-21 ธันวาคมก็จะได้รับควิกแชทเสียงอีสานไปในทันทีเลยส่วนเสียงควิกแชทเหล่านั้นก็จะมีตามนี้คนอีสานอธิบายเนี่ยอย่าทิมกันจังสันตีเจ็บเด้สีฟ้าไปซ้ายซอยควายแน่ส่วนนี้คือยกตัวอย่างการใช้งานป้อมเลนดักของเราถูกโจมตีแล้วก้าวเข้า An ally has been defeated คนอีสานอธิบายเนี่ยโซโลคิวอย่าทิมกันจังสันตีตีป้อมศัตรูเลย An enemy has been defeated Double kill Been defeated Enemy double kill Triple kill Ultimate Your team has destroyed a tower